สวัสดีค่ะหลังจากจบบททดสอบที่2แล้วเราก็มีภารกิจต้องทำเพียบระหว่างรอผลการฟิสเซอรัลเตรียมบททดสอบถัดไปกันนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับสายพิเศษทั้งนั้นเลยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอมเพกาวนะคะ Hello Dick You wanted to talk to me เราไม่อยากรีบทำเมนเควสดังนั้นวันนี้เราจะเริ่มกันด้วยการเรียนวิธีเพาะพันธุ์สัตว์พิเศษจากดีกันเลยนะคะเมื่อเราไปหาเขาที่ห้องต้องประสงค์เขาจะบอกว่าการช่วยเหลือและการเพาะพันธุ์สัตว์เป็นสิ่งที่เราควรทำร่วมกันเพราะลูกสัตว์เสี่ยงอันตรายจากนักลักลอบล่าสัตว์โดยดีแนะนำให้เราไปช่วยเทสเทรัลตัวผู้และตัวเมียอย่างละตัวเนื่องจากพวกมันอยู่ในอันตรายเพราะขนหางของมันมีมูลค่ามากนอกจากนี้เรายังต้องซื้อหนังสือตำราสร้างคอกเพาะพันธุ์จากร้านโทแมนสโคลและเก็บวัตถุดิบที่จำเป็นด้วยนะคะเราสามารถตามสถานที่ในแผนที่เพื่อช่วยเทสเทรัลแต่ทุกตัวบินหนีเร็วมากขณะที่ใช้เลวิโอซ่าก็จับไม่ได้เราถอดใจแล้วแวะไปซื้อหนังสือตำราสร้างคอกที่ฮอกสมิธกันก่อนกลับมาอีกรอบครั้งนี้ลองเปลี่ยนมาใช้คาถาอื่นบ้างโดยคาถาที่ได้ผลก็คือกลาเซียคือคาถาแช่แข็งซึ่งทำให้เรามีเวลามากพอให้จับเทสเทรัลได้นะคะพอเรากลับมาหาดีเขาให้เราไล่คาถาใส่คอกในวิวาเลียมก่อนแต่เราไม่รู้ว่าทำตรงไหนดีท่านใดนั้นห้องต้องประสงค์จะเพิ่มวิวาเลียมขึ้นมาอีกอันหนึ่งให้เรานะคะอันนี้จะหลอนๆมืดๆไม่เหมือนกับอันที่แล้วเนื่องจากพื้นไม่ค่อยราบน้ำท่วมก็เยอะเลยหาที่วางคอกยากนิดนึงแต่พอเสกเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเทสเทรัลทั้ง2ตัวออกมาพอเราไปที่คอกแล้วกดตรงหนังสือแล้วก็เลือกเพาะพันธุ์ลูกเทสเทรัลนะคะเนื่องจากเราต้องรอเทสเทรัลคลอดลูกดังนั้นเราจะทำ assignment ของศาสตราจารย์ฮาวินก่อนโดยเราต้องไปเก็บดีลิคอและคางคกม่วงยักษ์แล้วก็ไปตามสถานที่ในแผนที่ดีลิคอไม่ยากเท่าไหร่แต่คางคกเนี่ยนอกจากเราต้องสู้กับคางคกดักบอกอึดมากแล้วแถวนั้นยังมีสุสานเราเลยต้องสู้กับอินฟลายเลยนะคะบังเอิญเราดูเวลาแล้วเทสเทรัลน่าจะคลอดพอดีเราเลยกลับไปที่ห้องต้องผสมเพื่อไปแปลงขนและให้อาหารลูกเทสเทรัลก่อนหลังจากนั้นพอเราไปบอกดีว่าลูกเทสเทรัลคลอดแล้วเขาจะบอกว่าสาเหตุที่เขาเห็นเทสเทรัลนั้นเป็นความผิดของเขาเองเมื่อเราถามเขาจะเล่าต่อว่าเจ้านายเขาต้องการขับฟีนิกซ์และเห็นนกอยู่ที่หน้าผาฟีนิกซ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยที่สุดที่ดีเคยเห็นและเขาขอให้เจ้านายปล่อยไปเมื่อดีไม่สามารถปีนหน้าผาได้เขาจึงทำโทษตัวเองจนเจ้านายโกรธและเผลอยิงคาถาโดยไม่ตั้งใจฟีนิกซ์ที่ปกป้องไข่อยู่จึงพุ่งเข้าใส่และดีช่วยเจ้านายจากการตกหน้าผาไม่ทันถึงตอนนี้ดีก็อดสงสัยไม่ได้ว่าฟีนิกซ์ตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้างคราวนี้เรากลับไปที่ห้องเรียนวิชาสัตว์วิเศษวิทยาและนักเรียนฮาวินจะสอนบอมบาร์ดาหรือคาถาระเบิดที่มีความรุนแรงและควรใช้เฉพาะเวลาที่จำเป็นเท่านั้นนอกจากนี้เรายังสามารถคุยกับเธอและถามได้ว่าทำไมเธอจึงสนใจสัตว์วิเศษฮาวินเล่าว่าช่วงฤดูร้อนระหว่างปี6และปี7หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่ามีพ่อมดไข่ออกคามีหายไปในภูเขาแถวบ้านเธอด้วยความสนใจเธอจึงไปตามหาและพบร่างของพ่อค้าแต่ในพงต้นไม้เธอพบกับไข่ออกคามีซึ่งเป็นเงินแท้7 ฟองซึ่งเธอก็ทิ้งไว้แบบนั้นเธอยังกล่าวว่าพ่อแม่มดควรเห็นคุณค่าของสัตว์วิเศษในฐานะผู้ผลิตวัตถุดิบสำหรับเสื้อผ้าน้ำยาหรือแกนไม้กายสิทธิ์มีแต่นักลักลอบล่าสัตว์เท่านั้นที่เห็นมูลค่าทางเงินเนื่องจากไม่มีอะไรแล้วเราจะทำเมนเควสกับป๊อปปี้กันนะคะเมื่อเราไปหาเธอป๊อปปี้จะบอกว่าเธอได้ยินนักลักลอบล่าสัตว์คุยกันในร้านหัวหมูว่าพวกเขาได้รับคำสั่งให้จับเราไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรให้เธอฟังมากและถามว่าป๊อปปี้ได้ยินอะไรมาอีกเธอบอกว่าหลังจากที่เราช่วยไฮวีเธอยินดีจะช่วยเราเสมอและถามว่าเรารู้จักฮอนเทลฮอลไหมเราเองก็ไม่รู้จักส่วนป๊อปปี้บอกว่าเธอได้ยินพวกเขาพูดถึงสถานที่นี้2 ครั้งแต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียด
และนักลักลอบล่าสัตว์คนหนึ่งยังอวดว่าพวกเขาทำเงินได้มากด้วยเธอจึงสงสัยว่าต้องเกี่ยวกับสัตว์พิเศษแน่นอนป๊อปปี้ได้ยินพวกเขาพูดถึงแถวนี้ก็เลยมาลองสืบดูระหว่างทางที่เราเดินตามป๊อปปี้เราจะพบกับเซนทอร์ที่ไม่พอใจกับนักลักลอบล่าสัตว์และคนที่เกี่ยวข้องเราบอกว่าเราต้องการอยู่นักลักลอบล่าสัตว์แต่เซนทอร์ยังไม่ปักใจเชื่อเราและพวกเขาหมดความอดทนกับคนพวกนี้แล้วเมื่อเราเดินต่อเราสงสัยว่าทำไมเซนทอร์คิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับนักลักลอบล่าสัตว์ป๊อปปี้บอกว่าเธอเห็นพวกเขาคุยกับชาวบ้านและนั่นอาจเป็นสาเหตุที่เซนทอร์ไม่วางใจพอหมดไม่หมดเท่าไหร่เดินมาเรื่อยๆเรามาถึงบึงซึ่งเราจะเห็นดักพอกล่าสัตว์ล้นน้ำซึ่งป๊อปปี้บอกว่าเธอเห็นดักบอกอยู่ปกติเป็นครั้งที่3แล้วเมื่อเดินมาสุดทางเราต้องสืบข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งหากเราไปตามจุดสีฟ้าเมื่อใช้เลเวริโอแล้วเราจะสงสัยว่าทำไมนักลักลอบล่าสัตว์ถึงทิ้งกรงไว้นอกจากนี้เรายังเห็นโลหะของกอบลินซึ่งไม่ควรอยู่ในแคมป์ของนักลักลอบล่าสัตว์เมื่อเรากลับไปบอกป๊อปปี้เราจะออกสำรวจกันต่อและเห็นเต็นท์ของนักลักลอบล่าสัตว์หลังจากจัดการทุกคนหมดแล้วก็แอบเข้าไปข้างในกันนะคะเมื่อเข้ามาข้างในแล้วเราจะเห็นคนเชียร์มังกรสู้กันในสนามประลองตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าฮอนเทลฮอลคือสนามสู้มังกรผิดกฎหมายนั่นคือเหตุผลว่าทำไมนักลักลอบสัตว์จึงไปฮอกส์มีเพื่อรับพนันและหาลูกค้ามาชมการต่อสู้นะคะเพราะพี่เชื่อว่าที่ต้องมีมังกรมากกว่า2ที่กำลังสู้อยู่และเราต้องสำรวจเป็นนี้นะคะตอนนี้เราก็ใช้คาถาพังตัวไปเรื่อยๆบางจังหวะโดนจับได้ก็สู้ตามปกตินะคะเมื่อมาถึงจุดหนึ่งเราจะเห็นมังกรโดนจับอยู่และถูกพ่อมดลุมไล่คาถาใส่เราคิดว่ามังกรตัวนี้เพิ่งถูกจับมาและพยายามต่อต้านดังนั้นป๊อปปี้จึงชวนเราไปช่วยปลดโซ่มังกรให้มันสู้กับได้เมื่อมาถึงห้องถัดไปเราเจอกับโค้งให้ปลดล็อกเมื่อปลดล็อกเสร็จแล้วก็จะเอาไข่อะไรบางอย่างออกมาคราวนี้เราต้องไปสู้กับพ่อมดแม่มดกับกอบลินนะคะจริงๆแล้วเราใช้คาถาพังตัวเข้าไปจัดการทีละคนก็ได้แต่ด้วยความที่มีศัตรูยืนอยู่บนที่สูงสุดท้ายเราก็โดนจับได้อยู่ดีดังนั้นเราก็สู้ไปเรื่อยๆจนหมดซึ่งก็จะมาหลายรอบอยู่นะคะเมื่อจบแล้วป๊อปปี้บอกให้เรารีบปลดโซ่มังกรก่อนจะมีใครโผล่มาอีกเมื่อเราใช้อาคิโอดึงล็อกมังกรก็พยายามดิ้นออกจากโซ่ซึ่งเราเริ่มไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอเดียที่ดีไหมจังหวะนั้นเองพ่อมดนั่นพอจะโผล่มามังกรหลุดจากโซ่พอดีและกินพ่อมดไปคนหนึ่งพ่อมดที่เหลือจะยิงสู้มังกรแต่มังกรเผาพวกเขาจนหมดจากนั้นเราก็เสกอินเซนิโอเผาหลังคาเต็นท์ให้มังกรหนีออกไปได้เมื่อออกมาได้ป๊อปปี้จะบอกว่านั่นคือมังกรเฮเบเรียนสีดำเราคิดว่าไข่ที่เราออกมาน่าจะเป็นไข่ของเธอป๊อปปี้บอกว่ามังกรไม่น่าจะรู้ว่านักลักลอบจะเอาไข่เธอมาไม่อย่างนั้นมันไม่น่าจะหนีโดยทิ้งไข่ไว้แน่นอนเราสามารถถามได้ว่าเราควรทำอย่างไรกับไข่ป๊อปปี้บอกว่าไข่ปลอดภัยกว่าเมื่ออยู่กับเราแต่เราไม่ควรเก็บไข่ไว้เพราะไม่มีทางให้เราจะปิดเป็นความลับจากวิสลีย์ได้สักพักเขาจะรับ assignment จากวิสลีย์โดยเราจะต้องเก็บฟิลไกด์เพจที่ท่าเรือใต้ดินและจากหนังสือการแปลงร่างข้างกลางในห้องสมุดตอนแรกเราหาท่าเรือไม่เจอสุดท้ายเราเลยลองบินไปตามจุดที่เกมปักไว้แล้วว่ายน้ำเข้าไปนะคะซึ่งเมื่อเราเก็บฟิลไกด์เพจแล้วก็จะได้ข้อมูลว่าท่าเรือนี้คือท่าเรือที่เด็กปี1นั่งเรือข้ามทะเลสาบมาโรงเรียนเป็นครั้งแรกในส่วนของห้องสมุดเราจะเจอกับเซฟูเนียใช้หนังสืออยู่และเธอจะให้หนังสือกับเราถ้าเราตอบคำถามได้คำถามเซตแรกเป็นคำถามเวทมนต์ทั่วไปซึ่งถ้าเราคุยกับคนในโรงเรียนหรือเคยอ่านหนังสือหรือดูหนังมาก่อนก็น่าจะตอบได้นะคะแต่ถ้าตอบผิดก็ไม่เป็นไรค่ะพอจบแล้วเซฟูเนียก็จะให้หนังสือเราหรือเราจะเล่นถามตอบกับเธอต่อก็ได้ซึ่งคำถาม2เซตหลังค่อนข้างยากเลยพอจบแล้วเธอก็จะให้น้ำยาต่างๆเป็นรางวัลกับเรานะคะคราวนี้เราก็ไปเรียนวิชาแปลงร่างกันนะคะเนื่องจากเราทำ assignment ทุกอันก็เท่ากับว่าเราเรียนคาถาทุกอันแล้วนะคะ
เราเรียนวิชาเดียวกับแอดเดเลดพอดีเมื่อเราคุยกับเธอแอดเดเลดจะขอบคุณที่เราช่วยลุงเธอไว้และเล่าว่าลุงของเธอได้ยินว่ากอบลินต้องการผสมอะไรบางอย่างลงไปในโลหะกอบลินนะคะเมื่อเราคุยกับวิสลีย์เธอชมว่าเราเรียนได้ทันเพื่อนและมีความสามารถเธอยังสงสัยว่าการที่เราไปหามือปราบมารเกี่ยวอะไรกับฟิกไหมแต่เราก็เลือกไม่บอกความจริงกับเธอนะคะตอนนี้เธอให้เราตั้งใจเรียนเพื่อเตรียมสอบวิชาพ่อมดระดับสามัญช่วงปลายปีวันนี้เราก็มาพอกันแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะขอบคุณค่ะ